สวัสดีครัดีครับสวัสดีคบรับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้าเย่เย่เย่กับการรีแคป Melody of Secrets EP ที่5จ้ะจ้ะแต่ก่อนที่จะไปรีแคปลองลุงชี้ถูกด้านไหมถูกด้านยังด้านไหนด้านไหนชี้ที่ช่ได้ไหมองว่างที่คุณจะเอาอะไรมาแปะไว้ให้ลองเล่นดูอ่ะถูกด้านยัง ใช่ขออีกครั้งหนึ่งกับการโปรโมทนวัตกรรมใหม่ของเรานะจ๊ะ QR code จะสนับสนุนพวกเราได้นะที่นี่จ้ะใช่แล้วจ้าหรือใครดูเรื่องนี้แล้วเอ๊ะงงทำไมเขาเป็นใครเอหรือฉันอเป็นใครฉันทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้ อยากระบายด้วยการโอนเงินเล่นนะก็เนี่ยนั่นไม่เนี่ยจ้ะ ก็สแกนแล้วเดี๋ยวจะเจจัดเลยอคำตอบ โอ้ย สแกนแล้วเจอคำตอบเหรอ่ะแรงมาก ก็ขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลย เออใช่ อ่ะมากลับมาเข้าเรื่องกันเถอะ ไล่ยังไง เรียงกันยังไง EP ดีนี้คือตอนนี้เอางี้ก่อนในงงอะไร หัวลุงในหัวลุงอ่ะงงทุกอย่ามีงแต่ question mark แต่ลุงไม่ question สา mark อะไรมารถบรรยายออกมาได้ว่าลุง question mark อะไรบ้างเอาจริงๆนี่คือพูดกันตามตรงเลยนะความสัตย์จริงเลยอ่ะถ้างั้นเรามาเจาะที่ทุกที่เขาเรียกอะไรแต่ละตัวละครเราจะได้รู้ว่าเรางงอะไรจงั้นเราริงไหมไปคุณงเอางหนึ่งคืองคุณหญิงย่าก่อนนะงงยายเสิร์ชคุณยายก่อนไหมคุณหญิงเอายายก่อนไหมงงยายก่อน อ่ะคือตอนเนี้งงอะไรยเรารู้แหละว่าซีรีส์ยังไม่เฉลยว่าทำไมยายถึงดูแล้วเหมือนไม่ชอบบทเพลงขนาดนั้นเนาะเรายังอืมเอซีรีส์มันอยังไม่เฉลยขึ้นมาแต่ถูกพอมาอืมอีพีนี้อะซีรีส์กลับเจาะเข้าไปที่ตัวละครยายอะว่าเหมือนเขามีแผนอะไรอยู่อะสักอย่างนะแล้วเอก็อคำพูดของเขามันฟังแล้วดูแบบเอ๊ะเออคุณโดยเฉพาะยายคะที่เขาพูดกับคุณหมอโรบอทอะคุณหมอจิตแพทย์ที่เป็นโรบอทอะ เราตั้งชื่อเป็นคุณหมอโรบอทนะเออที่เขาพูดบอกว่าความทรงจำของบทเพลงต้องกลับมาแล้วสินะแล้วต้องกลับมาแล้วสินะคือมันถ้ามันพูดลักษณะนี้ถ้าเราตีความตามประโยคเนาะคือเหมือนเขาอะเอากดเอาไว้เอาความทรงจำไปซ่อนไว้อะแล้วมันถึงเวลาที่จะต้องเอากลับคืนมาแล้วคือถ้าอันเนี้ยนะเดาเลยนะอืมคือเหตุการณ์ที่ผ่านมาถูกกดไว้โดยการที่สะกดจิตสมมุตินะที่อืมเอาข้อมูลอ้างอิงมาแล้วกันอืมเป็นการกดเอาไว้ อืมแล้วตอนเนี้ยมันจะเริ่มค่อยๆคลายปมมันก็ต้องเริ่มกระตุ้นคือกลับขึ้นมาใหม่เจกหมายความว่าตอนเนี้ยยายพยายามที่จะเอาความทรงจำของบทเพลงกลับคืนมากลับคืใช่ไหม นขึ้นมาเนี่ยแต่แอบคิดเหมือนกันเพราะด้วยรูปประโยคอันนี้นะเอถ้าเกิดว่าอด้วยรูปประโยคที่เราฟังจริงๆมันหมายความอืมแบบนั้นนะว่าถ้ามันพูดแบบเนี้ยแสดงว่าก่อนหน้าเนี้ยฉันยังไม่อยากให้จำได้เพราะยังไม่ถึงเวลาอะไรประมาณออืย่างเงี้ยมแต่ตไม่รู้ประโยอนเนี้ยมันคเขาบอกว่าแต่ตอนเนี้ยถึงเวลาแล้วก็เอาความทรงจำยัดกลับคืนมาเถอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยไม่รู้ประโยคมันเหมือนประมาณว่าเขาพูดอะไรนะบอกว่าความความทรงทรงจำความทรงของบทเพลจำของบทเพลงงต้องกลับก็มาแล้วสินะนางใช้คำว่าต้องนะถ้าต้องกลับมาถ้าลุงจำแล้วสินะไม่ผิดนะนางใช่ใช้คำว่าใช่ต้องกลับมาแล้วสินะ คือตอนแรกที่ฟังสารภาพเลยว่าฟังแล้วเรานึกว่าบทเพลงมีคนนึงเหมือนคนเนี้ยพอคนนี้ความทรงจำพอถ้าคนนี้เริ่มกลับมาแล้วอีกคนนึงก็ต้องกลับมาแล้วสินะคือถ้าอย่างนั้นอะไรน่ะมันก็แปลแบบเนี้ยได้อีกอย่างหนึ่งคือเป็น DID จุกจะหมายถึงว่าเป็น DID แล้วยายให้หมอทำการกด DID ตัวหนึ่งไว้อย่างนี้ใช่ไหมอืไม่ให้มันกลับมไม่ให้ DID ตัวเนี้ยเข้ามาอยู่ในร่างนี้ใช่อย่างพูดกันตามภาษาชาวบ้านก็เหมือนมีสองวิญญาณอยู่ในร่างนี้ก็กดวิญญาณหนึ่งไว้แต่ตอใช่นเนี้ยควรจะเอาอีกวิญญาณหนึ่งกลับมาเพื่อให้มาจัดการคืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนประมาณประนั้นใช่ไหมมาณว่าถ้าบทเพลงคนที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยความทรงจำเริ่มกลับมาแล้วอีกคนนึงก็จะต้องกลับมาด้วย นั่นเหรอ ตอนที่ฟังนะฉันจะรู้สึกอย่างนั้นแต่ลุงดันไม่รู้สึกอย่างนั้นไงด้วยรูปประโยคที่ลุงบอกว่าบทความทรงจำต้องกลับมาคือเหมือนที่ลุงคิดตอนนั้นลุงคิดอย่างนั้นเลยลุอืงคิดว่ามอืมยายเนี่ยแหละเป็นคนที่กดความทรงจำไว้ความทรงจำของบทเพลงไว้ไม่ให้กลับมา
แล้วใครจะรู้ตอนเนี้ยถึงเวลาที่จะต้องแบบเอาความทรงจำนั้นกลับมาแล้วอ่ะเหมือนเขาอาจจะแบบเห็นอะไรขึ้นมาปุ๊บเขาจำเป็นต้องเอาความทรงจำนั้นกลับคืนมาให้บทเพลงแล้วอะ อืมแต่ถ้ามองในมุมจุกก็มองได้เหมือนกันถ้าอธิบายว่าเขาเป็น DID เป็นคนหลายบุคลิกเนาะก็คือเหมือนประมาณว่าบุคลิกบทเพลงคนเดิมซึ่งเราไม่รู้ว่าดีหรือร้ายอาจจะต้องกลับมาใช่แล้วอาจจะกลัซึ่บมางยายอาจจะเห็นว่าก็ไม่แน่ยายเห็นว่าอีบทเพลงคนนู้นน่ะเป็นคนจัดการทุกเรื่องที่ผ่านมาก็ควรจะเอามันกลับมาเพื่อให้จัดการกับไอเนี่ยตอนเนี้ยที่แวดล้อมตอนนี้ที่กำลังจะมาค้นสืบคดีเขาเรียกรื้อคดีอะไรแบบนี้หรือเปล่าไง ฉันมีความรู้สึกว่าบทเพลงคนนู้นน่ะเป็นบทเพลงที่ยายอะรักใช่ ใช่อันนี้ยังคิดเหมือนเดิม ถ้าเกิดเอาสมมติฐานลุงก็ยังแอบคิดเหมือนเดิมว่ามันมีสองคน อืก็คือมไม่ใช่สองบุคลิกด้วยนะของลุงคือสองคนเหมือนสองคนเดิมเพราะว่าเลยใช่ไหมเพราะว่าใช่ในความทรงจำเมื่อกี้ที่นางไปพบหมอที่นางฝันเห็นว่านางหุงข้าวแล้วซึ่งการหุงข้าวเช็ดน้ำอย่างนั้นน่ะแล้วตัวฝันด้วยเนอะที่เออ อยู่ในครัวแบบเก่าใช่ๆหน่อยเนอะก็คือหุงข้าวเช็ดน้ำไงแล้วแม่เดินมาหาแม่กลับมาแล้วเหรอครับซึ่งบ้านเอาจริงๆบ้านคนฐานะแบบนั้นน่ะไม่มันควรจะไม่น่าจะเป็นแบบนั้นหุงข้าวแบบนั้นเอ๊ะเดี๋ยวนะไม่แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์เรื่องเดียวไงมันไม่ตอบโจทย์เรื่องที่ว่าถ้าเกิดเป็นสองคนจริงการ transfer ข้อมูลระหว่างในฝันหรืออะไรก็แล้วแต่อะมันไม่ง่ายขนาดนั้นไง หรือจะเป็นอย่างที่ฉันเคยบอกว่าพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเกิดพร้อมกันไงอืมก็เลยเอาบทเพลก็คือหมองที่คนเนี้ยแหละคนเป็นคนเนี้ยยัดเนาะยัดเป็นคทุกอย่างนที่แบบเข้าไปให้สะกดจิตแล้วก็เออเอาความทรงจำของสมมุติว่าบทเพลงตัวจริงตุยไปแล้วเหมือนกันตุยอาจจะตุยไปพร้อมกับทันภพก็ได้ แล้วทีนี้ก็คือกลายเป็นว่ายายก็ต้องเอาความทรงจำของบทเพลงคนนั้นน่ะมายัดเข้าไปในคนเนี้ยที่เป็นคเพื่อนที่อยู่ที่เอาเพื่อมาเป็นตัวแทนไงตัวแทนฉันว่าบทเพลงตัวจริงยังไม่ตุยแต่โดนยายเอาไปเก็บไว้ พอเหอะยิ่งพูดแล้วยิ่งปวดหัว เดี๋ยวก่อนนะเราใครคุยเรื่องจะรู้ยายก็ให้ยายอยู่ต่อไปก่อนเอายายให้จบก่อนใครจะรู้อีพีหน้ามาบทเพลงเขาบอกว่าอาจจะมาเลยก็ได้บทเพลงไม่ใช่เหยื่อของเธออีกต่อไปแล้วนะ บท หเพลยุดค่ะคงที่เก็บนละเรื่องค่ะ เอาดาวทุกดวงเหรอ ใช่ ไว้เป็นทวงทำนองกับข้า เรากลับรู้มาอายุยายเลยนะคะ กลับมายาย คืออย่างที่พูดนั่นแหละ EP เนี้ยมันเป็น EP ที่ซีรีส์โฟกัสไปที่ยาย เริ่มเปิดให้เราไพ่ให้เราไปให้เราไปมีความคิดวิเคราะห์กับยายมากขึ้นยายต้องเป็นอ่าคนดีลุงอาจเอาจริงๆลุงว่ายายเป็นคนดีแต่พฤติกรรมเหมือนไม่ดีทำให้เราสงสัยไปว่ายายเป็นคนไม่ดีคือจริงๆแล้วจะกำลังปกมันไม่ชั้นป้องอยู่เดียวมันไม่ชั้นเดียวในความรู้สึกลุงนะคือคนที่แสดปกป้องโดยการงอาการ อย่าขุดคดีขึ้นมาเนี่ยนะ ก็อาจจะทำร้ายบทเพลงไงถ้าเกิดว่าขุดคบทเพลงดีขึ้นมา อาจจะเป็นธงแดอาจจะงไงอาจจะเป็นจริงอย่างที่เราบอกก็ได้ว่าจริงๆแล้วคนที่ทำให้คนรอบตัวเป็นอย่างนี้ยอาจจะเป็นบทเพลงก็ได้ก็เลยไม่อยากให้ขุดขึ้นมายายรักหลานไม่ถูกทางเนี้ยเหรออะไรแบบนั้นแต่จริงๆแล้วรักแต่พฤติกรรมที่แสดงออกมาเหมือนไม่รักอีกคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันดูใช่จงใจเกินดูจงใจให้เราเห็นว่ายายมันเกลียดบทเพลงทำไมยายมันถึงเกลียดบทเพลงจังวะอะไรโอ้เรามาแบบเป็นละครหลังข่าวเลยเออก็จริง เป็นแบบเป็นกิ๊กโซจนีเลยเออคือมันดูแล้วมันชี้นำเราให้เห็นว่ายายเป็นคนไม่ดีอืมซึ่งเห็นด้วยซึ่งเอาจริงๆพฤติกรรมอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้อาจจะแบบว่าใต้ยัดใต้โต๊ะยัดนู่นยัดนี่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนอย่างนั้นแต่หมายถึงว่าไม่ดีกับบทเพลงมันดูแล้วมันเหมือนมันยัดให้เราเห็นว่ายายไม่รักบทเพลงเลยจริงอันนี้เห็นด้วยอ่ะพอจบยายแล้วฉันขอมูฟมาที่พี่เติ้ลของฉันอืมสรุปพี่เป็นของเธอเติ้ลเป็นใครแต่เมื่อไหร่ในท้องเรื่องเดี๋ยวแม่แต่ก็มาดักตบเธอหรอกค่ะที่เป็นของฉัน ผู้กำกับของฉันเออ แต่ตอนแรกงงว่าพี่เติ้ลเป็นใครในท้องเรื่องวันนี้เฉลยวันนี้สเฉลยตัวรุปเฉลละครนี้ยแล้วว่าอ่าเป็นผู้ช่วยของแม่เป็นลูกน้องใช่ไหมลูกเป็นผู้น้องช่วยเก่าของ
ของ แม่ แม่บทเพลง บทเพลง แล้วทีเนี้ยพอเรามาเห็นวันนี้เนาะที่เขามาหาบทเพลงอ่ะเขามีความเป็นห่วงอ่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า ฉัน ฉันว่า ฉันว่าอันเนี้ยก็เล็กน้อยอยู่ดี แต่ฉันยังแอบคิดเหมือนในนี่เหมือนใครที่ใครพูดว่า พี่เติ้ลน่ะน่าจะเอาบทเพลงคนเนี้ยไปเลี้ยงมาก่อนนะอีตอนเนี้ยบ้านหลังที่หุงข้าวด้วยหม้อหเอม้อหม้ออ เช็ดน้ำนั้นน่ะไอ้หม้อเตาถ่านนั้นน่ะ น่าจะเป็นบ้านพี่เติ้ลน่ะ คือตอนแรกอะฉันคิดอันนี้ไปก่อนฉันคิดว่ายายอะเป็นคนสั่งมาให้มาคอยดูแลหรือให้มาคอยขัดขวางอืมไม่ให้มารื้อฟื้นคดีนู่นอืมนี่อะไรอย่างนี้ อืมแล้วพอคิดมาถึงปึ้งเอ้ามันก็มาภาพของในครัวมันแวบเข้ามา เอ๊ะหรือพี่เติ้ลน่ะเป็นคนที่ดูแลคนที่อยู่ในครัวเก่าๆอันนั้นเออวะเออลุงก็แอบคิดอย่างนั้นแต่ว่าพอบอกว่ายายเป็นคนสั่งมาปุ๊บมันจะไปแย้งกันกับคำพูดของแทนคุณที่แทนคุณอ่านพฤติกรรมยายไงว่ายายไม่ได้โกหกว่าไม่รู้จักไอ้คนนี้แต่แทนคุณบอกว่าแต่ถ้ายายเล่นเนียนน่ะก็หลอกนางได้ถูกไหมล่ะรู้จักอืยายน้อยมไปแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ายายไม่ได้เล่นเนียนเนาะยายไม่รู้จักจริงๆเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นแบบที่เราพูดก็ได้จุกบ้านหลังนั้นนะบ้านหลังที่มีหม้อหุงข้าวเตาถ่านนั้นนะอาจจะเป็นบ้านของพี่เติ้ลชื่ออะไรก็คือนะในพี่เรื่องตานุเติ้ลน่ะตานุพานุตานุอาจจะเป็นตาบ้านนุของตานุ ตานุเนี่ยอาจจะเป็นพ่อของบทบทใจบอ่ะบทเพลงจูกจะเหมือนว่าทันพบกับแทนคุณแบบนั้นน่ะเหรอมีบทเพลงกับบทใจแต่เป็นอะไรแบบนั้นแต่หน้าหรือเปล่าคนละหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอหมายถึงว่าก็แทเป็นไปได้นคุณแทว่านคุณก็คือเป็นพี่ฟอสทันพบก็คือเป็นจูจูเหมือนเดิมอย่างเงี้ยอารมณ์ ประมาณนั้นเหรอจุกจะหมายถึงอมันย่างนั้นก็มีความเป็นไปได้นะพอพูดมาแบบนี้ปุ๊บตอนนี้มันเริ่มแตกเป็นหลายทฤษเพราะว่าฎีอยู่ในหัวเพราะว่าแต่เขาอาจจะเป็นพี่น้องคนละพ่ออย่างนี้เหรอจุกจะหมายถึงอย่างนั้นเหรอ คนละพ่อคนละแม่ด้วยแต่ละมารวมกัน เหมือนตอนไปเข้าค่ายเหรอ คนละพ่อคนละแม่เลยแล้วก็คนละหน้าด้วยคนละคนเลยด้วยอะไรอย่างอ่ะเงี้ยในเมื่อเดาของจูจูถูกแล้วเอามาเดาซิถ้าถูกหมดเอาเป็นคนละหน้าเขาจะใครจะมาเล่น โอ้โหโอ้โหต้องให้ป้ามาเดาแล้วอย่างนั้น เรายังไม่ทิ้งทฤษฎีนี้เนาะทฤษฎีบทเพลงบทใจเรายังไม่ทิ้งอ่าอาจจะเป็นไปได้นะฉันเพราะบอกเลยเพราะว่าไอ้นี่แหละที่เราบอกในความทรงจำเมื่อกี้แหละพอมันเห็นแล้วยิ่งพูดกับว่ากลับมาแล้วเหรอครับแม่อย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็นแม่ของบทเพลงณปัจจุบันที่เราเห็นนะบ้านหลังเริ่มเทิมอย่างกับราชวังขนาดนั้นไม่น่าจะหุงข้าวแบบเช็ดน้ำนะถูกจริงแล้วไม่น่าจะหุงเป็นอืม นี่แหละเข้าข่าวแล้วลุงเรามาถูกทางละ นี่พยายามมาถูมากเลยกทางละนะพยายามหาเบาะแสมากเลยนะทั้งที่แบบว่าตอนนั่งดูคือ question mark เต็มหัวเลยคือถ้ามีอีโมจิอยู่บนหัวนี่ก็คือมีแต่ก็เพื่อ question mark question mark question mark ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะเรามาหาเบาะแสเพิ่มอีกหนึ่งคนยังไงสารวัตรยาวสารวัตรซาร์ของเราวันนี้สารวัตรแสดงออกชัดเจนมากว่าเหมือนจะไม่ถูกกับแทนโพทัดอะไรชื่ออะไรแล้ววะแททัดนคุณแทนแทนคุณ คุณ เหมือนดูแล้วคือตอนแรนางเป็นกเห็น คู่แข่งกันตอนเรียนตอนแรกเห็นรัแต่กกันดีตอนแรกเหมือนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสเป็นเพื่อนสนิทเนาะนิทเป็นเพื่อนรักกันคอยช่วยเหลือแต่พอมาวันนี้ปุ๊บทำไมสารวัตรดาวมองแทนคุณแบบนั้นวะนางเป็นมองแบบคู่แข่ง อย่างนี้ด้วยนะมองแบบ ว่างงคือวันนี้ก็ยิ่งงงพฤติกรรมสารวัตรดาวเข้าไปอีกมันเหมือนแบบว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะถล่มแล้วตอนนี้รู้สึกตัวว่าทางนู้นถล่มไปมากแล้วเหมือนกับฉันเสียเป็นโเพื่อนรักขอหักเหลี่ยมโหงฉันไปดเหมือนกันอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อเหมือนกันอย่างถูเงี้ยเหรอกก็แค่แอบรัไม่กไรแค่นต้องเข้าอย่างเงี้ยเหรอฉันมีความรู้สึกว่านางแค่เป็นคู่คือนางแข่งกันแค่แค่เป็นคู่แข่งกันมาตลแข่งอด ใช่แล้วนางแล้วมีก็ไม่ความมุ่งเคยชนะมั่นแทนเรื่องคุณใช่ไหมคดีประมาณนั้นใช่ไหมหมายถึงว่าใช่แข่งกันมาตลอดก็จริงแต่นางไม่เคยเอาชนะแทนคุณได้เลยสมัยใช่นี้ใช่แล้วคราวเนี้ยเหมือนนางกำลังแข่งกันโดยที่จะหา
ตัวคนร้ายจโดริงยๆของที่คดีสารนี้วัตรคือบอกว่าคนร้ายคือบทเพลง แต่แทนคุณเองคือบอกว่าบทเพลงคือเหยื่อ ใช่ อะไรประมาณนั้นใช่ไหมแต่คือนางก็จะพคือยายามหาอะไรมาบัฟว่าจริงๆแล้วบทเพลงนี่แหละคือตัวการอะไรอย่างฉันนี้ใช่ไหมได้มีความรู้สึกว่าตัวของสารวัตรดาวอ่ะนางอ่ะกำลังแข่งหาคนร้ายกับแทนคุณอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยแทนคุณอ่ะดันไปเออหลงบเออทเพลหลงงเหยื่อมีคใช่วามใช่รักลง ไม่จริงจังกับการหาคนร้ายอะไรอย่างเงี้ยถ้าลุงมองในมุมจุกนะลุงอ่ะคิดว่าเขามองคนร้ายต่างกันแค่นั้นแหละคือตอนอืเนี้ยมตอนเนี้ยแทนคุณดันไม่มองว่าบทเพลงเป็นคนร้ายเหมือนก่อนหน้านี้แล้วไงเพราะก่อนหน้าใชนี้เขาเห็นด้วย่กันมาว่าเนี่ยผู้ต้องสงสัยยายใช่บทเพลงเนี่ยผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งแต่พอมาตอนนี้ปุ๊บหลงรักเหยื่อดันเป็นเสือที่หลงรักเหยื่อไปซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยเฮ้แบบว่ายแต่ว่าไม่โอเคหรือเปล่าอุ้ย แต่ เสียงเออ สารวัตรดาวตอนที่นี่ก็อะไรนะตอนที่ส่งคลิปให้ดูตอนแรกเห็นปะอืมแล้วแทนคุณดูคลิปแล้วก็บอกว่าอย่าไปบอก อย่าไปบอกเอบทเพลงอบทเพลงนะ อันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นอะไรที่ติดค้างในใจเหมือนกันนะว่าสรุปแล้วอ่ะแทนคุณอะยังไงกันแน่จะเชื่อบทเพลง100%โดยการที่เลื่อนลูกลงเป็นเหยื่อจริงๆหรือว่าแค่แกล้งทำเฉยลุงว่าเอาจริงๆลุงว่าไม่แกล้งในความรู้สึกลุงนะๆอืมว่านางไม่ได้แกล้งเพราะว่าที่นางบอกแหละว่าคนที่มาเกี่ยวข้องอ่ะเขาเรียกอะไรนะคนที่โดนฆ่าตายอ่ะมันเป็นคนรอบตัวหมดเลยอ่ซึ่งมันาดูมันถ้ามันดูแล้วมันเหมือนจงใจว่าให้คนยิงมาที่บทเพลงอ่ะ อ่าคนที่ดูด้านนอกอ่ะแบบอันนี้ก็เกี่ยวข้องอันนี้ก็เกี่ยวข้องแล้วยังมีตานุนี่อีกก็เป็นคนรอบตัวบทเพลงหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งมันทำให้แบบว่ากลายเป็นว่าคนที่โดนสงสัยมากที่สุดก็คือครอบครัวของบทเพลงไงถูกปะแต่แต่ก็แปลกเนอะทำไมสงสัยบทเพลงเนอะเอทำไมไม่อทำไมไม่สงสัยยายอ่ะเอเพราะทุกคนอก็รอบตัวยายถูกไหมเหมือนกันเออซึ่งยายเอน่าอ ซึ่งยายน่าจะทำได้มากกว่าอีก จริงนี่แหละมันก็เลยเป็น question แล้วก็สารวัตรดาวก็เหมือนว่าจะได้รับทุนจากยายไปเรียนยายสามารถโทรมาสั่งให้รู้ทำอะไรก็จักกันได้อะไรอย่างอื่นไม่รู้แต่ลุงว่ารู้จักกันเพราะมีเมมเบอร์ไว้เลยว่าใชคนนี้่จุดอ่าถูกไหมล่ะตแต่พออนโทรมาแสดงคือว่าตอแต่ความรู้สึกนฉันน่ะเอาจริงๆนะแอบรู้สึกเล็กๆตอนรับโทรศัพท์คือโดยปกติถ้าเป็นชื่ออ่ะอืมอ่ามันต้องรู้ทันทีมันก็จะพูดทันทีแต่แบบอันเนี้ยมันมีความตะกุกตะกักมันบอกไม่ถูกอ่ะมันดูคือฉันแล้วมันเหมือนน่ะมีความมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนแบบพยายามหลีกเลี่ยงหรือใดอืมเพราะว่านางอ่ะยายอ่ะเป็นผู้มีพระคุณไงเพราะฉะนั้นโทรมาเนี่ยบอกให้ทำอะไรอ่ะควรจะต้องทำตามถูกไหมอืมแต่คราวเนี้ยนางอะไม่อยากรับเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าจะโทรมาทำอะไรไง อืมแต่พอรับปุ๊บแต่ก็ไม่ทำตามเห็นปะเอาให้เข้าใจชื่ออะไรนะเจนนี่อะเข้าใจลุงเลยบอกว่าสองคนเนี้ยรู้จักกันแน่แหละเพราะว่าเมมชื่อกันไว้อืมเพราะว่าถูถ้าเกิกดว่าเป็นแค่โทรมาสั่งอะมันจะไม่จำเป็นต้องโชว์ชื่อไงหรือไม่ก็จริงๆคนที่โทรมาสั่งได้จะต้องเป็นหัวหน้าของสารวัตรดาวอีกทีหนึ่ๆงถูกถ้ายายจะใช้เส้นสายในการแบกในการในอ่การาในการขัดขาอันนี้แต่คือการนี่คือยายล้วงโทรมาลูกไงโดยตรงเลยยายโทรมาโดยตรงเลยด้วยแล้วใช่แล้วเป็นที่สอนอของที่สารวัตรดาวสั่งมันไม่ใช่มันเป็นสอนอเปล่าวะหรือมันเป็นส่วนกลางนะน่าจะสอนออันนั้นอีกนะเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่สาร ก็วัตรดาวคือส่วนกลางก็อยู่หน่วยเดียวกับอันนี้ไงแทนไม่หมายคุณเพราะฉะนั้นถึงว่ามันเป็นมันเป็นหน่วยมันเป็นสอนอพื้นที่หรือว่าเป็นเป็นหน่วยส่วนกลางกลางหน่วยกลางส่วนกลางเหรอ อ๋อเหรอแต่ส่วนกลางไปนึกได้เรื่องแบร์ยูนี่หว่าที่อยู่ส่วนกลาง เออ ก็เลยงงว่าอันนี้คือเป็นสอนอที่โคราชหรือว่าอะไรหรืออย่างนั้นหรือเปล่าอะไรที่แต่เนี่ยเห็นไหมพอเราคุยกันเนี่ยทุกอย่างอ่ะเริ่มล้อมรอบตัวยายจริงๆแล้วนะไม่ใช่บทเพลงเลยนะ
ใช่ก็นี่เราพูดมาถึงตรงสารวัตรดาวเนี่ย เพิ่งมาเฉลยว่าสารวัตรดาวกับยายรู้จักกันแน่ๆปะมาทรงนี้ต้องรู้จักกันมาก่อนด้วยเอด้วยความอสัมพันธ์แบบไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าคืออืรู้จักกันมถึงโทรตรงกันได้ขนาดนี้ เนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้วเราก็จะมาถึง2 ตัวละครสุดท้ายของเราละก็คือแทนคุณและบทเพลงยุงยังยืนยันคำเดิมผีเข้าผีออกผีตผีเข้าอนนี้ผีออกจากแทนคุณไม่ไม่แล้วไม่เจ็ดอีพีเจ็ดที่แล้วผีมีความรู้สึเข้ากแทนคุณเฉยๆว่า EP เนี้ยเออาจูบงงรักกันแล้วไงอ่าไม่แต่เออาจูบปุ๊บก็คือเออาโทรด้วย เออ ประเด็นคือสารวัตรเหมือนเตรียสารวัตรมอ่ะดาวไม่นี่ก็คือเหมือนเตรียมเหมือนเตรียม1 2โทรเลยนะไม่ได้เหมือนเตรียมเจกเหมือนส่องดูอยู่พอเขาจะจูเหมือนมีบปุ๊บโทรเลยกูโทรก่อเหมือนเอากล้องวงนอะไรอย่างเงี้ยเออจรปิดมาติดไว้อะเออเหมือนโดนส่องอ่ะพอเขาเริ่มเคลื่อนหน้าไปจะจูบกันกูโทรเลยอะไรอย่างเงี้ย ของกูหรือนี่เปล่าถ้าไม่ขัดจังหวะหลายรอบแบบนี้จะไม่กระเฮี้ยนกระหือรือตอนฉากสุดท้ายแต่ก็จริงก็จริงเพราะว่า3 พาร์ทนี่คือจูบกันไป3 ยกเนาะ2-3 ยกอ่ะแล้วก็โดนขัดตลอด เออถ้าเป็นฉันด่าแล้วนะ แล้วก็เลยมาอยู่ที่พาร์ทสุดท้ายเพราะผ่านไปหลายวันแล้วโอ้โหกูจูบอย่างเดียวกูยังไม่ได้จู โอ้โหบเลยมึงขัดอารมณ์กันอีกแล้วโอ้โหแบบแล้วแสดงว่าพาร์ทสุดท้ายเนี่ยคงปิดโทรศัพท์ไปแล้วเพราะกลัวใครโทรมาอีกไม่งั้นมันจะไม่มีซีนแบบว่าเอาไว้ห่างถอดเสื้อกันๆอาบน้ำเนี่ยไปอาบน้ำก่อนแล้วอย่างนี้ เนี่ยแล้วสมมุตินะอืถ้ามบทเพลงเป็นคนร้ายจริงทำไงอ่ะแทนคุณทำไงอ่ะบทมันก็เป็นเพลงเป็นคนคำถามก็เขาบอกแล้วคนไงเมื่อกี้มันก็เป็นคำถามที่เขาถามอยู่แล้วไงเห็นเออปะล่ะ สิ่งที่จุกถามอ่ะก็คือบทเพลงก็ถามไงผมจะยังกอดคุณไม่เชื่ออยู่อย่างนี้ ยังไม่เชื่อเอาจูกกอดอยู่อย่างนี้แล้วก็ส่งตัวเข้าเรือนจำไงยังพูดไม่หมด อ๋อ ยังพูดไม่หมดไงมันทำอะไรไม่ได้ถ้าเขาเป็นผู้รักษากฎหมายไงถูกป่ะถ้าเอาตามจริงเขาแต่ก็ต้องเขาไม่ใช่ใช่ตำรวจแต่สุดท้ายมาเขาแต่ก็เขาเป็นคนทำได้ทำคดีไงคุณเขาเป็นคนหนึ่งในผู้ทำคดีนี้ถ้าสมมุติว่าเขาสืบไปสืบมาแล้วบทเพลส่งต่องเป็นคนจัดการจริงๆเขาก็ต้องส่งเข้ากระบวนการตามกฎหมาย หรือไม่ก็ช่วยทำให้หลุดจากขบวนการถูแค่กนั้นเองคือถ้าเกิดว่ารักมากจนแยกอะไรเสียการไม่ออกเสียงานเออก็อีกเรื่เสีองหนึ่งยการเสียงานก็ต้องหาวิธีที่จะซิกแซกซุกซักเข้าไปได้อะไรอย่างนี้มันแปลได้หลาย that's อย่าง why มันแปลได้หลายอย่าง that's why ฉันเลยคิดว่าบทเพลงและบทใจแยกกันเป็น2 คนนะตอนนี้อ่ะเปลี่ยนจากเดียดีแล้วนะมาเป็นอันนี้แล้วนะ มาเป็นเนี้ยนะเพราะว่าแล้วแล้วไม่จุกงั้นมันจะว่าถ้าจบแบบถ้ามีสองคนแล้วถ้ามีสองคนจุกว่าบทเพลงหรือบทใจบทเพลที่เป็นงตัวจริงเป็นตัวร้ายตอนที่นอนตอนที่นอนเป็นผักอยู่เป็นตัวร้ายจุกเพราะฉะนั้นจุกยังยืนยันว่าบทเพลงยังไม่ตุยหรอกแต่อาจจะนอนเป็นผักอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งโดยที่ยายใช่ปกปิดเอาไว้ถูกแล้วนั่นน่ะคือคนร้ายตัวจริงซึ่งอ่บทา ใจคนเนี้ยเป็นแค่เป็นคนเป็นเป็นแค่อินโนเซนต์เขาเรียกว่าเป็นแค่บอดี้ที่เอาเป็นความทรงจำของบทเพลงมาใช่ใส่อืมใช่เพราะฉะนั้นพอความจริงเปิดเผยแล้วแทนคุณก็จะสามารถรักกับบทใจได้ได้อย่างแบบโอเคไม่จบแบบบริบูรณ์แฮปปี้เอนดิ้งเออนี้เหรอแฮปปี้เอนดิ้งใช่ ไม่แต่ในความรู้สึกลุงนะลุงก็ยังคิดว่าบทเพลงต่อให้มี2 คนก็แล้วแต่เนาะลุงว่าบทเพลงไม่ได้เป็นคนทำให้แทนคุณตายแล้วใครลุงว่าก็ไม่แน่เหมือนลุงแอบเข้าข้างการวิเคราะห์ของหมวดดาว ว่าเป็นไปได้ที่พ่อนางไปรู้ว่าพ่อบทเพลงตุกติกเรื่องสัมปทานอาจอืจะไปรู้มเพราะว่านางสืบเขาเรียกอะไรนะนางไปตามหาบทเพลงใช่ไหมล่ะตอนที่บทเพลงความจำเสื่อมอาจจะไปตามมาดันไปมีรู้ความลับเรื่องนี้ขึ้นมาอืมก็เลยโดนเก็บก็เป็นไปได้ก็คือคิดว่าพ่อคือคนร้ายคนร้ายที่ทำให้แทนคุณตุยเอ้ยไม่ใช่ที่ทำให้ทันภพตุยอ่าแต่อีกฆาตกรต่อเนื่องเนี้ยยังไม่รู้ว่าใคร ที่เป็นหั่อ่นศพาที่หั่นศพตอนนี้ยังมองไม่ออกว่าใคร
ว่าใครเป็นคนทำเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีแบ็กกราวด์ของพ่อเลยเนาะเราไม่รู้ว่าพ่อยังมีถูกชีวิตอยู่หรือว่าถูกตุยไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีเลยเรารู้แค่ว่าพ่อบทเพลงเป็นนายอำเภอใช่ไหมเมื่อกี้ที่ยายพูดอ่ะแล้วก็พัวพันอ่ากับเรื่องนี้แล้วแค่นั้นเองแล้วจบก็พัวไม่ใช่ที่ยายพูดที่หมวดดาวพูดแล้วก็พัวพันกับเรื่องการทุจริตสัมปทานพลังงานรู้ถูกแค่นี้อารมณ์รู้แค่นี้เราไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยพ่ออะมีชีวิตอยู่หรือว่าไปเฝ้าไร่มะม่วงแล้ว เหมือนจะเฝ้าแล้วไหมเหมือนมีป้ายหลุมศพไหมนะแต่ไม่ได้ละไม่รู้ไม่รู้ไม่มีนะเท่าที่แต่ยังไม่ได้ที่เมลุงพยานชั่นยามถามในอีพีก่อนๆไงว่ารูปที่กล้องมันเคยซูมโฟกัสในบ้านของบทเพลงอ่ะมันมีรูปพ่ออยู่ด้วยไหมซึ่งซึ่งใครก็บอกว่าไม่มีอืมีแค่ลูกม3 คนยายหลานแล้วก็อืมลูกยายหลาน3 คนแม่ยายหลานแค่นั้นเนาะไม่มีผู้ชายอยู่ในกรอบรูปนั้นเลยแต่รูปที่ยายถือแล้วร้องไห้อ่ะลุงแอบสังเกตน่าเห็นว่ามันจะเป็นพ่อปะมีผู้ชาย1 คนใช่ผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนแต่นี่แหละแต่อย่างที่บอกแหละแต่เรายังไม่มีแบ็กกราวด์ของตัวละครพ่อว่ามีชีวิตอยู่หรือไปแล้วอืมตอนนี้เขารีเฟอร์ถึงเฉยๆเนาะตอนนี้มารีเฟอร์ถึงพ่อและเริ่มมารีเฟอร์ถึงพ่อก่อนหน้านี้ไม่ได้พูดถึงพ่อเลยเนาะอีพีก่อนอะอ่าถูแต่กอีพีเนี้ยมาพูดถึงพ่อแต่มาพูดถึงในคดีทุจริตเอออ่าซึ่งอ่ถ้าก็มีความาเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่ก็อาจจะเป็นแบบอย่างที่ลุงบอกอ่ะคนที่ทำให้ทันภพเสียชีวิต ก็อาจจะเป็นพ่อก็ได้ แล้วแต่อ่ว่าบทเพลงาอาจจะไปเห็นเหตุการณ์เข้าไปพอดี อาจจะคล้ายๆกับตอนที่นางเห็นในฝันว่าโดนโป้งเข้าไปแล้วนางเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปเห็นเหตุการณ์นั้นแล้วก็เลยช็อกไปเลยจบอือะไรแบบมนี้อะอ่าแล้วคนที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องก็อาจจะได้รับคำสั่งมาให้แบบปิดปากตัดตอปิดปากคใดนที่รู้เรื่องพวกนี้เรื่องทุจริตเรื่องอะไรก็ว่าไปจะได้ไม่ต้องใหญ่มีคนมาสืบอีกอะไรอๆย่างนี้อะไรอย่างนี้ไงอ่าอ่ะจากที่แต่เราพูดคุยกันมาต้องรอเรื่องไอ้นี่ๆไม่ก่อนไม่ไม่ต้องถามเรื่องพ่อแฟนช่องว่าก่อนว่าตกลงพ่อยังอยู่ไหม จากที่เราพูดมาทั้งหมดเครื่องหมายคำถามใช่ไหมคะเอ้ยเอาดีๆนะมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะ ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเราก็เก่งเนาะ จงจีนมากนะคะ จากเมื่อกี้ที่ดูเรางงๆนะพวกเราก็พอเรามาจับเก่งประเด็นเนาะค่อยๆจับประเด็นทีละตัวเนี่ยมันอีกเริ่มอย่างหนึ่งเป็นรูปเป็นร่างนะลุงขอพูดสักอย่างหนึ่งได้ไหมอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการวิเคราะห์หรอกกาสีคือร้องไห้สวยมากร้องไห้สวยมากซีนร้องไห้อ่ะบอกเลยว่าสิหน้าเนี่ยน่ารักน้ำตาไปไหนแทบไม่เห็นนะความหวานของหน้าคือเป็นคนซีนอที่ื่นๆปกติว่ามันดูน่ารักแล้วนะแต่พอซีนร้องไห้น่ารักอ่ะอีล่าคือ สวย คือกสิเป็นคนที่นาเมตตาเยอะอือืมันมก็เลยดูแบบน่ารักดูสวยเวลาอะไรแบบนี้เราลองร้องไห้ดิขี้เหร่ให้ไปแล้วขี้เหร่อยู่แล้วยิ่งขี้เหร่ก็ไปอีกแล้วเนี่ยคือนางร้องไห้ออกมาคือมันสวยอ่ะมันบอกไม่ถูกอะแต่ร้องไห้ได้สวยร้องไห้แบบคุณนางเอช้ากอ่ะร้องไห้แบบกบสุวรรณันท์ร้องไห้แบบแอนทองผสมอ่ะร้องไห้แบบแอปทักษะออนอย่างเงี้ยร้องไห้แบบสวยอ่ะ คุณลองกลับไปดูรีแอคที่มีการร้องไห้กันไปดูเลยถ้าเราร้องไห้สวยเราจะไม่มีการเอามือมาปิดหน้า รู้นะว่าใครตามไปดูนะจ๊ะถ้าร้องไห้สวยจะไม่ไม่อยู่มือปิดหน้าแต่ว่าเรารีเฟอร์ถึงไงวันเนี้ยเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เรารีเฟอร์ถึงอ่ะอยู่หรือว่าเฝ้ารากมะม่วงไปแล้วแต่เราขอรีเฟอร์ถึงหน่อย ใครสงสัยว่าใครกลับไปย้อนดูคลิปก่อนหน้าเรื่องอื่นๆจะเห็นว่ามีเนาะคนหนึ่งร้องไห้ปิดหน้าอวันย่างนี้นี้คือเออพยายามเค้นความสามารถในการสวิเคราะห์ุดของเราเต็มที่ถูแล้วนะกเราได้ๆสุดประมาณนี้ๆสุดอืมๆและทุกคนล่ะคิดเห็นอย่างไรนะมีทฤษฎีเป็นของตัวเองอะไรก็มาหรือเล่าคนให้พวที่เคยกเราฟัง มีทฤษฎีมาก่อนหน้านี้เหมือนพวกเรามีเปลี่ยนทฤษฎีแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้เหมือนเราอย่างนี้มีทฤเหมือนอย่างษฎีใหม่อย่างเพิ่มขึ้นมาฉันเนี่ยเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจาก หรือยัง DID ตอนต้นคลิปเอตอนนี้อมี2 คนเลย เออหรือยังยึดมั่นในทฤษฎีเดิมอะไรอย่างนี้ก็มาคุยกับพวกเราได้เหมือนเดิม คือคนที่อ่านนิยายไปแล้วบอกว่าพี่คะไม่เหมือนนิยายเลยค่ะมาพูดให้เราฟังได้เอแต่ก็เอ้าไม่ต้องมาบอกนะห้ามสปว่าอยนะคะไม่ต้องมาบอกว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับพี่เดี๋ยวตอนจบมันเป็นอย่างนั้นไม่ต้องนะไม่ต้องขอดูเอเอองถึงเอจะบ่นว่าปวอ ดหัวก็เถอะแต่จะขอดูเอง โอเคยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะจ๊ะกับคลิป React Recap ของเรื่องนี้ใช่นะเนาะใช่
ใช่ Melodies of Secrets แล้วก็ EP ฝาก 5 QR จ้ะ code ด้วยนะครับ มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้ว มาบ่อยนะ มา มา บ่อยๆ เรื่อย อืม โอเค ได้ยังไงก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับว่า ครับ คลิปหน้าใครจะมาบ้างแล้วทำคอนเทนต์เรื่องอะไรเนาะแต่คลิปนี้รีแคปเราไปก่อนละจ้าไปละครับ สวัสดีครับ สวัส ๆ ดี สวัส ครั ดีครับ บ บ๊า บาย ย